นางนันทมาตาท้าวเวสสุวรรณฟังสวดโสรพันยะพระไตรปิฎกเล่มที่23พระสุตตันตปิฎกเล่มที่15อังคุตรนิกายสัตตกะอัตตกะนวกะนิบาตอุบาสิกานี้เป็นชาวเมืองเวลุกันทกะในทักษิณาคิรีชนบทแถบเมืองใต้เมืองนี้ชาวเมืองช่วยกันปลูกไม้ไผ่ล้อมรอบกำแพงไว้จึงได้ชื่อว่าเวลุกันทกะครั้งหนึ่งนางนันทมาตามารดาของนายนันทะตื่นขึ้นในเวลาใกล้รุ่งแล้วสวดปาลายณสูตรทำนองโสรพันยะทำชื่อปาลายณะเพราะเป็นที่ดำเนินไปถึงฝั่งคือพระนิพพานนางนั่งอยู่บนปราสาท7 ชั้นเป็นอริยสาวิกาชั้นอนาคามีบุคคลนางนั่งเข้าฌานสมาบัติอยู่ครึ่งราตรีออกจากฌานแล้วคิดว่าเราจะให้ราตรีที่เหลือผ่านไปในความยินดีใดอีกได้ตกลงใจว่าจะให้ผ่านไปด้วยความยินดีในธรรมแล้วนั่งบรรลุผล3เป็นอนาคามีเข้าผลสมาบัติออกแล้วจึงกล่าวสาธยายปาลายณสูตรประมาณ250คาถาโดยสวดทำนองโสรพันยะอ่านไพเราะสมัยนั้นท้าวเวสสุวรรณมหาราชมีกิจบางอย่างจึงเสด็จจากทิศอุดรไปยังทิศทักษิณประทับอยู่ในยานาลิวาหนะเสด็จผ่านเบื้องบนปราสาทตรัสถามว่านั่นเสียงอะไรยักษ์บริษัททูลว่านั่นเป็นเสียงสวดทำนองโสรพันยะของนันทมาตาอุบาสิกาจึงประทับยืนอยู่ในอากาศไม่ไกลนักได้ทรงสดับปาลายณสูตรประทับรอฟังจนจบครั้นทรงทราบว่าจบแล้วจึงทรงอนุโมทนาว่าสาธุน้องหญิงสาธุน้องหญิงนางถามว่าดูก่อนท่านผู้มีหน้าอันเจริญท่านเป็นใครเล่าท้าวเวสสุวรรณตรัสว่าพี่ท่านสาธุภักขินีพระธรรมเทศนาที่ท่านรับมาดีแล้วกล่าวดีแล้วเราไม่เห็นอะไรที่จะแตกต่างระหว่างวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ปราสาทนกาเจดีย์แล้วตัดแก่ปาลายณนิกพาม16 คนและที่ท่านกล่าววันนี้คำที่ท่านกล่าวแล้วเป็นเสมือนพระดำรัสที่พระศาสดาตรัสแล้วนั่นแลเสียงที่ทรงให้สาธุการนั้นดังกึกก้องไปแต่นางนันทมาตาปราศจากความเกรงกลัวถามว่าพ่อปากดีพ่อปากงามท่านเป็นใครเป็นนาคครุฑเทวดามารหรือพรหมท้าวเวสสุวรรณทรงรู้ว่านางเป็นพระอนาคามีพระองค์เองเป็นพระโสดาบันจึงตรัสเรียกว่าภักขินีพี่ท่านท้าวเวสสุวรรณตรัสว่าดูก่อนน้องหญิงเราคือท้าวเวสสุวรรณมหาราชเป็นพาดาของเธอทรงเห็นว่าโดยอายุทรงมีอายุ9 ล้านปีแล้วแก่กว่านางผู้ยังอยู่ในปฐมวัยจึงเรียกว่าพาตาพี่ชายนางนันทมาตาทูลว่าดูก่อนท่านผู้มีใบหน้าอันเจริญดีล่ะถ้าเช่นนั้นขอทำบรรยายที่ดิฉันสวดแล้วนี้จงเป็นเครื่องต้อนรับแด่ท่าน
ท้าวเวสสุวรรณตรัสว่าดูก่อนน้องหญิงดีแล้วนั่นจงเป็นเครื่องต้อนรับเรารุ่งนี้พวกภิกษุสงฆ์มีท่านพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นประธานจะมาถึงเวลุกันทกนครยังไม่ได้ฉันเช้าเธอพึงเลี้ยงดูภิกษุเหล่านั้นแล้วพึงอุทิศทักษิณาทานให้เราด้วยก็การที่ทำอย่างนี้จะเป็นเครื่องต้อนรับเราอุบาสิกานี้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เว้นบริโภคอาหารในเวลาวิกาลเป็นนิจทรงพุทธพจน์บรรลุอนาคามิผลแล้วขณะนั้นนางแง้มหน้าต่างยืนอยู่ใกล้ช่องลมเพื่อรับอากาศแล้วสวดปาลายณวรรคท้าวเวสสุวรรณให้สาธุการแล้วตรัสว่าน้องหญิงเราเลื่อมใสท่านเราขอแสดงอาการเลื่อมใสท่านอุบาสิกากล่าวว่าท่านผู้มีหน้าอันเจริญถ้าเช่นนั้นพวกกรรมกรไม่สามารถนำข้าวสาลีที่เก็บเกี่ยวมาได้ขอให้ท่านสั่งบริษัทของท่านไปนำมาเถิดท้าวเวสสุวรรณรับว่าดีแล้วน้องหญิงแล้วสั่งให้พวกยักษ์นำข้าวสาลีใส่ช้าง 1,250 ช้างจนเต็มตั้งแต่นั้นช้างก็มิได้พร่องเลยจึงได้เป็นแบบอย่างขึ้นในโลกว่าเหมือนช้างของนันทมาตาคันสว่างแล้วนางนันทมาตาสั่งบุรุษคนหนึ่งให้รีบจัดแจงโภชนาหารอันปาณีตรอไว้ในเรือนภิกษุสงฆ์มีท่านพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นประธานยังไม่ได้ฉันเช้าเดินทางมาถึงเวลุกันทกนครแล้วเข้าพักที่อารามนางนันทมาตาเรียกบุรุษคนหนึ่งมาสั่งให้ไปบอกเวลาพัดเรียนภิกษุสงฆ์ว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญเวลานี้เป็นเวลาอาหารบัดนี้ภัตตาหารในเรือนของแม่เจ้านันทมาตาสำเร็จแล้วภิกษุสงฆ์นุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปนั่งในเรือนนั่งบนอาสนะที่เขาจัดไว้นางนันทมาตาอุบาสิกาอังค่าถวายการเลี้ยงดูภิกษุสงฆ์ให้อิ่มหนำสำราญด้วยของเคี้ยวของฉันอันปราณีตด้วยมือของตนฉันเสร็จแล้วพระสารีบุตรเถระได้ถามว่าดูก่อนนันทมาตาใครเป็นคนบอกว่าภิกษุสงฆ์จะมาที่นี้แก่ท่านนางนันทมาตาจึงกราบเรียนเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ท่านทราบและกล่าวว่าก็การทำอย่างนี้จงเป็นไปเพื่อความสุขแด่ท้าวเวสสุวรรณมหาราชเถิดพระสารีบุตรกล่าวว่าดูก่อนนันทมาตาน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาก่อนที่ท่านเจรจากันต่อหน้ากับท้าวเวสสุวรรณมหาราชซึ่งเป็นเทพบุตรผู้มีฤทธิ์มีศักดามากอย่างนี้นันทมาตากล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญทำหน้าอัศจรรย์ของดิฉันอันไม่เคยมีมามิใช่มีเพียงเท่านี้ยังมีข้ออื่นอีกคือดิฉันมีบุตรน้อยอยู่คนหนึ่งชื่อนันทะเป็นที่รักที่ชอบใจของดิฉันแต่พระราชาได้ข่มขี่ปลงชีวิตเธอด้วยเหตุเพียงนิดเดียวข้าแต่ท่านผู้เจริญ
เมื่อบุตรชายของดิฉันถูกจับแล้วก็ดี ถูกประหารแล้วก็ดีกำลังถูกจับก็ดีถูกฆ่าแล้วก็ดีกำลังถูกฆ่าก็ดีถูกประหารแล้วก็ดีกำลังจะถูกประหารก็ดีดิฉันไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแห่งจิตเลยข้าแต่ท่านผู้เจริญข้ออื่นยังมีอีกสามีของดิฉันกระทำกาละแล้วเกิดเป็นยักษ์ตนหนึ่งแล้วมาแสดงตนแก่ดิฉันด้วยรูปร่างอย่างครั้งก่อนทีเดียวข้าแต่ท่านผู้เจริญดิฉันไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแห่งจิตเพราะข้อนั้นเป็นเหตุเลยข้าแต่ท่านผู้เจริญข้ออื่นยังมีอีกตอนดิฉันยังสาวถูกส่งตัวมาให้แก่สามีหนุ่มนั้นดิฉันไม่เคยคิดที่จะนอกใจเขาเลยฉะไหนจะประพฤตินอกใจด้วยกายเล่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้ออื่นยังมีอีกเมื่อดิฉันแสดงตนเป็นอุบาสิกาแล้วไม่ได้รู้สึกว่าได้แกล้งก้าวล่วงสิกขาบทอะไรเลยข้าแต่ท่านผู้เจริญแม้ข้ออื่นยังมีอีกดิฉันหวังอยู่เพียงใดดิฉันสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมเข้าปฐมฌานและทุติยฌานเข้าตติยฌานเข้าจตุตฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโทมนัสก่อนได้มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่เพียงนั้นข้าแต่ท่านผู้เจริญธรรมของดิฉันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแล้วแม้ข้ออื่นยังมีอีกดิฉันไม่พิจารณาโอลัมภาคียสังโยชน์5ข้อใดข้อหนึ่งอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วบางข้อที่ยังละไม่ได้ในตนดังนี้หนึ่งพระสารีบุตรกล่าวว่าดูก่อนนันทมาตาน่าอัศจรรย์ดูก่อนนันทมาตาไม่เคยมีมาแล้วลำดับนั้นท่านพระสารีบุตรได้ชี้แจงให้นันทมาตาอุบาสิกาเห็นแจ้งให้สมาทานอาถรรพ์ล่าเรืองด้วยธรรมกถาแล้วลุกจากที่นั่งกลับไปขณะที่นางนันทมาตาอุบาสิกาถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นประธานอยู่ที่เมืองเวลุกันทกะนั้นพระพุทธเจ้าทรงเห็นอยู่ด้วยทิพยจักษุขณะประทับอยู่ที่พระเชตวันวิหารกรุงสาวัตถีจึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุบาสิกาชื่อนันทมาตาชาวเมืองเวลุกันทกะนั้นถวายทานอันประกอบด้วยองค์6ประการในภิกษุสงฆ์มีพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเป็นประมุขก็ทักษิณาทานอันประกอบด้วยองค์6ประการมีอะไรบ้างคือองค์3ของทายกผู้ให้ได้แก่ 1. ทายกก่อนให้ทานเป็นผู้ดีใจ 2. กำลังให้ทานอยู่จิตย่อมเลื่อมใส 3. ครั้นให้ทานแล้วย่อมปลื้มใจองค์3ของปฏิฆาหกผู้รับได้แก่ 1. ปฏิฆาหกในพระศาสนานี้เป็นผู้ปราศจากราคะหรือปฏิบัติ
เพื่อกำจัดราคะ 2. เป็นผู้ปราศจากโทสะหรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ 3. เป็นผู้ปราศจากโมหะหรือปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะภิกษุทั้งหลายทักษิณาทานที่ประกอบด้วยองค์6ประการย่อมมีด้วยประการอย่างนี้แลการถือประมาณบุญแห่งทักษิณาทานที่ประกอบด้วยองค์6ประการอย่างนี้ว่าห่วงบุญห่วงกุศลมีประมาณเท่านี้นำสุขมาให้มีอารมณ์เลิศมีสุขเป็นผลเป็นไปเพื่อสวรรค์ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งน่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขดังนี้มิใช่ทำได้ง่ายโดยที่แท้บุญแห่งทักษิณาทานนั้นย่อมถึงการนับว่าเป็นห่วงบุญห่วงกุศลที่จะนับไม่ได้ประมาณไม่ได้เป็นกองบุญใหญ่ทีเดียวเปรียบเหมือนการถือเอาประมาณแห่งน้ำในมหาสมุทรว่าเท่านี้อาลหากะเท่านี้100อาลหากะเท่านี้เท่านั้นลิตรหรือเท่านี้แสนลิตรหรือเท่านี้แสนอาลหากะแสนลิตรไม่ใช่ทำได้ง่ายโดยที่แท้น้ำในมหาสมุทรย่อมถึงการนับว่าเป็นห่วงน้ำที่จะนับไม่ได้ประมาณไม่ได้เป็นห่วงน้ำใหญ่ทีเดียวฉะนั้น